ฟูด้ารักษาเนื้องอกเต้านมสลายด้วยคลื่นไมโครเวฟกำจัดได้ทั้ง 6 ก้อนในครั้งเดียวผู้ป่วยรายนี้ตรวจพบก้อนเนื้องอกชนิดไฟบรอยด์บริเวณเต้านมทั้งสองข้างรวมทั้งหมด 6 ก้อนซึ่งมีความเสี่ยงอาจพัฒนาไปเป็นมะเร็งในอนาคตทีมแพทย์ฟูด้าได้ใช้เทคนิคคลื่นไมโครเวฟในการสลายก้อนเนื้องอกด้วยความร้อนการรักษานี้สามารถสลายก้อนเนื้องอกทั้ง 6 ก้อนได้ภายในครั้งเดียวโดยไม่จำเป็นต้องผ่าตัดอีกทั้งยังคงรักษารูปร่างและการทำงานของเต้านมไว้ได้อย่างสมบูรณ์ถือเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยและทันสมัยสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการทั้งผลการรักษาและคุณภาพชีวิตที่ดีปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998